ขึ้นฝั่งแล้ววันนี้รับมือด่วนฝนตกหนักฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามเส้นทางของพายุและติดตามพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอยู่ในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในบริเวณประเทศไทยระดับน้ำในบริเวณพื้นที่ใดเริ่มลดลงบ้างแล้วและพื้นที่ไหนยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันพร้อมทั้งจะเคลื่อนตัวขึ้นสู่ชายฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงบ่ายๆของวันนี้โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 4 ลงวันที่ 14 ตุลาคม 2565 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้พายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 527 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังประเทศเวียดนามโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูด 14.5 องศาเหนือลองจิจูด 112.5 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 14-15 ตุลาคม 2565 และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงส่งผลให้ในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยโดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและสปป.ลาวมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าอย่างต่อเนื่องจากนั้นในช่วงค่ำกลุ่มฝนดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีหลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีซึ่งแอดมินและทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากลุ่มฝนที่จะเข้ามาตกในครั้งนี้ขออย่าให้เข้าไปตกในบริเวณพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังและขอให้ฝนชุดนี้เข้าไปตกในพื้นที่ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังรอคอยฝนและแห้งแล้งอยู่ด้วยนะคะจากอิทธิพลและปัจจัยต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น
จึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนในช่วงกลางวันจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวหลังจากนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคาม101ยโสธรอุบลราชธานีและศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกและปราจีนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรจากนั้นในวันที่ 16 ตุลาคม 2565บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะมีกำลังแรงมากขึ้นแผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคใต้ตอนกลางโดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำขนาบข้างบริเวณประเทศไทยทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันและทะเลจีนใต้ตอนล่างด้วยจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันส่วนในบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะเริ่มลดลง 2-5 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์กลับเริ่มมีแนวโน้มเปลี่ยนไปเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมามีกำลังค่อนข้างแรงถึงแม้พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวมาทางทะเลจีนใต้แต่เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงจึงทำให้อ่อนกำลังลงในทะเลจีนใต้นั่นเองในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ขนาบข้างบริเวณประเทศไทยทั้งในทะเลอันดามันและทะเลจีนใต้ตอนล่างซึ่งส่งผลทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้แบบหลายวันต่อเนื่องและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงน้ำป่าไหลหลากจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขา
ใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ท้ายเขื่อนและพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนอกจากนี้ให้เฝ้าระวังเหตุดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วยส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดีจะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบโดยทางกรมชลประทานได้มีการแจ้งว่าน้ำเหนือเริ่มทรงตัวและมีแนวโน้มจะลดลงในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยารวมทั้งในบริเวณแม่น้ำปิงวังยมและน่านแต่ในบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังคงมีปริมาณน้ำค่อนข้างมากจึงยังคงต้องระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เขื่อนต่างๆในบริเวณภาคเหนือยังคงมีปริมาณน้ำสะสมเป็นจำนวนมากและยังคงเร่งระบายน้ำจึงส่งผลทำให้มีมวลน้ำเข้ามาสมทบอยู่ซึ่งทางกรมชลประทานได้ประกาศว่าเขื่อนเจ้าพระยายังคงปล่อยน้ำอยู่ที่ 3,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนในบริเวณลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลได้มีการรายงานว่าในบริเวณตอนบนน้ำเริ่มทรงตัวแต่ในบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างปริมาณน้ำยังคงล้นซึ่งมวลน้ำดังกล่าวจะไหลบ่าล้นท่วมมาเรื่อยๆก่อนออกสู่แม่น้ำโขงไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องหลายหลังคาเรือนจึงอาจส่งผลทำให้หลายพื้นที่ที่อยู่ใกล้ลำน้ำดังกล่าวต้องเฝ้าระวังกันแบบต่อเนื่องจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันแบบต่อเนื่องซึ่งพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามลูกนี้อาจจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่และเข้ามาเติมมวลน้ำในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังอยู่ก็อาจเป็นไปได้นะคะซึ่งแอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะผู้ที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ขอให้สถานการณ์น้ำเข้าสู่สภาวะปกติโดยไวและขอให้ฝนในชุดนี้รวมทั้งให้ระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษอันตรายจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำท่วมสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหรือวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้านอกจากนี้ให้ระมัดระวังการขับขี่พาหนะในบริเวณที่มีน้ำไหลผ่านทางหรือในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวจะทำให้ถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ